ขอบสนามเลือกตั้งวันนี้นะคะต้องบอกว่าเหลืออีกแค่ 47 วันเท่านั้นศึกเลือกตั้ง 2,566 เรียกว่าเข้มข้นขึ้นทุกทีจริงๆนะคะแต่ละพรรคการเมืองก็ร่อนนโยบายของตัวเองออกมามีการเปิดตัวทีมทำงานอย่างล่าสุดที่หลายคนลุ้นกันหลายคนมากเลยแต่ละพรรคจะเป็นใครก็คือทีมเศรษฐกิจนั่นเองเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะปากท้องของประชาชนเพราะเงินเท่านั้นที่ knock everything เพราะฉะนั้นเงินเนี่ยจำเป็นจริงๆคุณผู้ชมขาแต่หลายคนก็บอกนะนโยบายแต่ละอย่างที่ออกมาเนี่ยทำได้จริงหรือเปล่านั่นน่ะสินะค่าแรงขั้นต่ำพักหนี้เอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐดีกว่าใช่ไหมบวกกันเข้าไปแล้วขอไปอีกเอาให้เท่านึงจะได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอแบบนั้นนะคะคือไอตอนที่มาขายเนี่ยขายเก่งแต่ตอนที่ทำเนี่ยทำเก่งด้วยเปล่าไม่แน่ใจนะคะหลายคนก็เลยตั้งข้อสังเกตกันว่ามันคือนโยบายประชานิยมที่ออกมาเพื่อที่จะมาเรียกคะแนนเสียงให้ชนะการเลือกตั้งอย่างเดียวหรือเปล่าแต่พอจะทำจริงแล้วอาจจะทำไม่ได้นะคะนโยบายที่ว่าเนี่ยคุณผู้ชมเรื่องของการเงินต่างๆปากท้องของประชาชนเราก็เลยต้องไปถามสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI ให้วิเคราะห์กันหน่อยค่ะว่านโยบายต่างๆนอกจากจะทำไม่ได้แล้วเนี่ยมันกระทบต่อผลของเศรษฐกิจไทยในระยะยาวด้วยหรือเปล่าคือเขาพูดมาแล้วแหละก่อนหน้านี้เขาแถลงมาแล้วเพราะว่าแน่นอนว่าแต่ละนโยบายที่ออกมามันก็จะไปกระทบกับภาระการเงินการคลังของประเทศ TDRI เขาก็ออกมาเตือนแล้วโดยเฉพาะบางอันที่แบบมันดูแล้วมันก็แบบพักหนี้อย่างเงี้ยพักหนี้สักเท่าไหร่3 ปีดีไหมคือถ้าทำจริงเนี่ยมันก็จะเป็นการก่อหนี้สาธารณะเพิ่มอีกถูกไหมคราวนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่านโยบายที่ท่านเห็นถ้าท่านอยู่กรุงเทพมหานครหรือปริมณฑลเนี่ยท่านจะเห็นป้ายเยอะมากตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้ต่างจังหวัดติดป้ายกันเยอะหรือยังนะแต่เราจะได้เห็นนโยบายในสะท้อนอยู่ในป้ายของแต่ละพรรคการเมืองถูกไหมเดี๋ยวมาดูกันหน่อยอย่างรวมไทยสร้างชาติเสนออะไรบัตรสวัสดิการ plus ก็คือมากกว่าแล้ว plus เข้าไปอีกให้ไปเลยเดือนละ 1,000 บาท 1,000 บาทถูกไหมแล้วมีอะไรอีกเนี่ยยังหนุนให้มีคนละครึ่งเฟส2ไม่ต้องพูดว่าเฟส2ขออภัยคุณผู้ชมเป็นภาค2เพราะภาค1มันมีหลายเฟสถูกไหมอันนี้ภาค2คือมาซีซั่นใหม่เลยมีเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเพิ่มให้อีกเป็น 1,000 บาทต่อเดือนอันนี้คือของรวมไทยสร้างชาตินโยบายหลักๆเหมือนเป็นการต่อยอดจากแบบนโยบายของรัฐบาลเดิมก่อนหน้านี้อันนี้รวมไทยสร้างชาติชูใครแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่บอกจะไม่อยู่ปาร์ตี้ลิสต์อันดับ 1แล้วเนี่ยใครลุงอะไรลุงตู่ลุงตู่เก่งมากเดี๋ยวต่อไปไปดูอีก1 พรรคอันนี้ลุงอะไรลุงป้อมไงลุงป้อมเอาอะไรมาสู้บอกมีบัตรประชารัฐให้เติมเงินให้ด้วย700 บาทต่อเดือนมีที่ดินประชารัฐอันนี้ต้องใช้เงินมหาศาลเหมือนกันนะเขาดูเรื่องที่ดินอยู่แล้วปัจจุบันนี้อันนี้ไม่แจกป่าด้วยเขาดูป่าลอยต่ออยู่ตั้งหลายจังหวัดคราวนี้มีระดมทุนตั้งกองทุนพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยนี่คือหลักๆของทางพลังประชารัฐเดี๋ยวไปดูทางฝั่งของเพื่อไทยกันหน่อยไหมตอนแรกที่ออกมานี่เรียกได้ว่าเรียกกระแสสุดฤทธิ์เลยนะเช่นค่าแรงเหรอค่าแรงขั้นต่ำเพราะตอนแรกเหมือนน่าจะเป็นพรรคแรกเลยที่ออกมาชูนโยบายเรื่องค่าแรงคนก็ไปถามเหมือนกันนะว่า600 บาทต่อวันทำได้ไหมก็นั่นน่ะสิทำได้ไหมแต่ตอนนี้มันเท่าไหร่แล้ว400แล้วไหม400แต่600แต่เขาก็มีไทม์ไลน์ของเขานะเขามีไทม์เฟรมว่ามันจะต้องเกิดขึ้นภายในปี2570ปริญญาตรีจบมาใหม่เลยปุ๊บเงินเดือนเท่าไหร่ตอนนี้เท่าไหร่15,000เพิ่มอีกคุณผู้ชม 25,000 บาทก็ต้องดูว่าทำได้ไหมนะคะอันนี้ประเด็นสำคัญคือพูดได้แต่ทำได้หรือเปล่าไปดูพรรคสีส้มกันหน่อยก้าวไกลอันนี้ก็จะเป็นแนวแบบคนรุ่นใหม่ใช่ไหมวัยรุ่นทั้งหลายค่าแรงนี่สำคัญมาเลยชู450 บาทต่อวันไม่ได้ไกลจากตอนนี้มากเท่าไหร่ก็อาจจะพอเป็นไปได้แล้วก็ให้ลูกจ้างทำงานไม่เกิน40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ work life balance ใช่ไหมถูกต้องเพราะว่าเหมือนคือคุณพิธาเคยพูดมาตลอดเลยบอกว่าคือคนไทยเนี่ยนะทำงานเยอะจนไม่มีเวลาไปพัฒนาเรื่องอื่นๆอีกมันไม่เหมือนแบบประเทศที่เขาแบบพัฒนาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยต้องการให้แบบ work life balance ทำงานไม่ต้องเยอะเกินแต่ได้เงินเยอะดีไปดูพรรคที่เขาบอกพูดจริงทำจริงกันหน่อยภูมิใจไทยนี่ใครเป็นหนี้อยู่ผู้ชมต้องฟังเขาบอกเขาจะพักหนี้ให้3 ปีหยุดต้นปลอดดอกไม่พอนะมีการเสนอนโยบายเอาใจเกษตรกรร่ำรวยให้รู้ราคาก่อนจะปลูกและรับเงินก่อนขายก็เรียกว่าไปทางฝั่งของเรื่องของสาธารณสุขต่างๆชาวบ้านหน่อยแล้วก็มีรักษามะเร็งฟรีทุกจังหวัดด้วยอันนี้เห็นป้ายใหญ่มากบอกแล้วโหเรื่องของมะเร็งก็ได้รับความสนใจนะโรคไตอะไรด้วยนะคือมันเป็นเรื่องโรคแต่มันก็ต้องใช้เงินในการรักษาไงประชาธิปัตย์เราจะขาดได้ยังไงประชาธิปัตย์บอกว่า
เกษตรกรเหมือนกันจะเสนอประกันรายได้ให้เกษตรกรชูนโยบายธนาคารหมู่บ้านธนาคารชุมชน2 ล้านบาทเพื่อที่จะกระจายเม็ดเงินเนี่ยลงพื้นที่มีนมโรงเรียนให้น้องๆด้วยผมเห็นป้ายใหญ่เบ้งเลยอยู่แถวๆบ้านผมให้ฟรีนมโรงเรียน365 วันแต่ขอให้น้องได้กินนมคุณภาพดีไม่มีเงินทอนนะคะเขาบอกเลือกเขาเป็นรัฐบาลก่อนสิคราวนี้ไปดูภาคอุตสาหกรรมกันหน่อยหลายท่านถามเนี่ยทุกปีเนี่ยเดี๋ยวสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยจะชอบจัดดีเบตแล้วก็ให้ทางพรรคการเมืองเนี่ยส่งมาเลยท่านจะส่งเอาตัวท็อปสุดเลยก็ได้หรือเอาใครที่ดูแลทีมเศรษฐกิจก็ได้มาดีเบตกันปีนี้จัดไหมบอกจัดเดี๋ยวจะจัดให้9พรรคการเมืองเนี่ยมาดีเบตประชันวิสัยทัศน์กันหน่อยเรื่องของเศรษฐกิจซึ่งภาคเอกชนเองส่วนหนึ่งเขาอยากเห็นนโยบายที่จะมาช่วยขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมผลประกอบการเนี่ยเขาบอกถ้าอุตสาหกรรมดีคุณภาพชีวิตของคนในประเทศก็จะดีตามไปด้วยแบบอัตโนมัติก็คือ GDP ก็จะดีตามถ้าเป็นไปได้อยากให้ช่วยเหลือเรื่องของ SME ก็คือผู้ประกอบการที่อาจจะเป็นแบบตัวเล็กหน่อยตัวกลางหน่อยซึ่งอันนี้เป็นฐานรากของไทยเป็นฐานใหญ่เลยทำยังไงให้เขาเนี่ย SME ไทยเนี่ยมันแข่งขันได้ในระดับสากลแต่นโยบายเร่งด่วนเอาแบบตอนนี้ด่วนจีถ้าเป็นเอกสารก็จะต้องปั๊มคำว่าด่วนที่สุดตัวสีแดงอยู่ทางขวาบนเนี่ยอยากจะให้ช่วยเหลือเรื่องค่าไฟหน่อยอยากเห็นพรรคการเมืองมีอันไหนไหมที่จะเข้ามาช่วยเหลือเรื่องของค่าไฟเพราะค่าไฟเนี่ยเพิ่งประกาศออกมาเนี่ยสรุปก็คือครัวเรือนกับธุรกิจเท่ากันเลยปรับเพิ่มขึ้นมาอีกนะค่า FT รัฐควรปรับค่าไฟฟ้าให้สมดุลกับประเทศเพื่อนบ้านเพราะการที่ค่าไฟแพงมันก็กระทบความสามารถในการแข่งขันของไทยเพราะต้นทุนมาทำที่บ้านเราเนี่ยมันก็แพงตามไปด้วยนะครับค่าไฟอย่างเงี้ยเพราะว่าเข้าใจว่าทางภาคครัวเรือนอาจจะมองว่าทำไมต้องมาลดค่าไฟให้กับผู้ผลิตก็จริงๆเพราะว่าภาคนี้เราก็ในภาคผลิตเนี่ยพอเราทำสินค้าออกมาเนี่ยถ้าค่าไฟมันแพงไอตัวของต่างๆก็แพงไปด้วยสุดท้ายภาระมันก็ตกไปอยู่กับประชาชนอยู่ดีเราอยากเห็นนโยบายที่เสริมสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยนะครับแล้วการที่2เนี่ยรวมกับในระหว่างที่เราให้เพิ่มความสามารถในการแข่งขันเนี่ยเราต้องการเพิ่มความเท่าเทียมโอกาสนะครับของธุรกิจด้วยนั่นหมายความว่าเราต้องการให้ส่งเสริม SME แล้วก็บริษัทใหญ่เนี่ยไปในทิศทางเดียวกันพร้อมๆกันนะครับอันนี้คือเราคุยเรื่องนี้มานานนะครับเรื่องความสามารถในการแข่งขันเนี่ยแล้ววันนี้เราก็ค่อยๆถอยลงไปเรื่อยๆนะครับอยากจะให้ปรับมาเนี่ยครับความสามารถในการแข่งขันกับประเทศอื่นๆนะนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะจะเห็นได้ว่าช่วงหลังๆเนี่ยบางทีเนี่ยประเทศใหญ่ๆเนี่ยเขาหันไปสร้างโรงงานอะไรเงี้ยที่ประเทศเพื่อนบ้านเราหมดเลยนะเพราะว่าอะไรคอสมันถูกกว่าไงบ้านเราค่าไฟก็แพงค่าแรงแต่บ้านเรามีแรงงานฝีมือนะฝีมือก็จริงแต่ว่าเขาบางทีเขาอาจจะมองอยากจะได้แบบราคาถูกอะไรแบบเนี้ยแต่รัฐบาลเข้ามาช่วยดูด้วยเพราะมันก็คือเม็ดเงินก้อนใหญ่เหมือนกันนะคุณผู้ชมถ้าหากย้อนกลับไปดูเนี่ยเขาบอกว่าประเทศเราเนี่ยนะคะที่เคยดำเนินมาจากรัฐบาลในยุคแล้วยุคเล่าเนี่ยนะคะยังไม่เคยมีรัฐบาลไหนเลยนะคะที่จะสามารถทำให้อัตราการเติบโตของประเทศเนี่ยเพิ่มขึ้นได้อีกก็คือหาแหล่งที่มาของงบประมาณได้ไม่ดีเท่าไหร่คือเขาบอกเนี่ยถ้ารัฐบาลที่จะเข้ามาใหม่ในเก่งจริงหาแหล่งที่มาของงบประมาณมาทำตามนโยบายที่ตัวเองหาเสียงไว้แล้วทำให้ GDP มันโตขึ้นกว่านี้อีกสักหน่อยนึงเนี่ยมันก็จะดีอย่างที่พูดแต่ยังไม่เคยเห็นมีรัฐบาลไหนมาแล้วโอ้โห GDP มันเติบโตแบบก้าวกระโดดจริงๆจังๆเลยดังนั้นเอาแค่เบื้องต้นก่อนท่านสัญญาอะไรไว้วันนี้ประชาชนเลือกท่านจากนโยบายถูกไหมเพราะเราไม่ได้รู้ว่าตัวบุคคลท่านหน้าบ้านหลังบ้านท่านเป็นยังไงเราก็ดูนโยบายโดยเฉพาะใครจะไปกาพรรคแบบปาร์ตี้ลิสต์เขาก็ต้องดูนโยบายของพรรคท่านเอาความหวังของเราไปฝากไว้กับนโยบายของท่านเนี่ยท่านถ้าเกิดได้จับพัดจับผูเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วท่านก็ทำให้ได้ตามนั้นด้วยเราก็จะปลื้มใจมากนะทำให้ได้เก่งอย่างที่พูดด้วยนะ